สวัสดีครับนี่ก็เรากำลังจะมาเทสตู้สัญญาณไฟตัวใหม่นะครับจริงๆก็ไม่ใหม่หรอกแต่กำลังจะอัปเดตตู้สัญญาณไฟให้มันมีคุณสมบัติดีขึ้นกว่านี้ก็เป็นตู้รุ่น16เฟสนะครับ16เฟสกันโดนรถแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะมีเมนูที่เป็นจอ LCD แล้วก็มีเมนูเป็นกราฟิกด้วยมันเจ๋งตรงนี้แหละครับมีรูปการเดินรถให้เห็นทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นในการควบคุมการเดินรถต่างๆและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติเราปิดตู้ไปมันก็ยังมีเสียงที่เป็นเสียงภาษาไทยบอกการทำงานของตัวตู้ด้วยนะครับเห็นไหมครับมีเสียงบอกว่าเฟส 4ตอนนี้เฟส 4กำลังทำงานครับเราลองมาเทสกันต่อนะครับตอนนี้เราเอาตู้ตัวเดิมที่เราดูเมื่อกี้นี่แหละแต่ลองปรับเป็นแบบ3แยกเห็นไหมครับพอปรับเป็นแบบ3แยกรูปแยกมันก็เป็น3แยกให้เลยนะครับการใช้งานก็จะง่ายมากเพราะเราเห็นรูปแยกจริงๆเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะครับปรับเป็นแบบคนเดินข้ามถนนเปลี่ยนสแตนดาร์ดเป็นสแตนดาร์ดโหมด2นะครับรอสักครู่ครับตู้ตั้งเป็นแบบคนเดินข้ามถนนครับมันก็จะแจ้งว่าเป็นคนเดินข้ามถนนให้ใช้งานตู้สัญญาณไฟจราจรของบริษัทเจเนเรชั่นดิจิตอลเฟส 1เนี่ยครับตอนนี้มันก็จะบอกว่าคนห้ามข้ามเห็นไหมครับเป็นแบบคนเดินข้ามถนนนี่เป็นคุณสมบัติข้อดีแล้วมีตู้เดียวในประเทศไทยนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้ก็คือเป็นตู้ของบริษัทเจเนเรชั่นดิจิตอลเท่านั้นที่มีรูปกราฟิกและแสดงการทำงานต่างๆพร้อมทั้งมีเสียงให้รับทราบเลยว่ากำลังทำงานอะไรอยู่ก็เป็นข้อดีของตู้บริษัทเราครับผมนี่ก็เป็นขนาดที่ปล่อยให้คนเดินข้ามนะครับแล้วก็จะมีเวลาบอกครับว่าเหลือเวลาให้คนเดินข้ามอีกนานเท่าไหร่ผู้ใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้นเป็นคุณสมบัติใหม่ของตู้สัญญาณไฟจราจรในยุคใหม่ของระบบงานจราจรนะครับก็คือทำให้ผู้ใช้งานได้สะดวกขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ลำบากมากคือเปิดตู้มาก็สามารถใช้งานได้เลยครับผม